คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่ภาคอีสานแต่เขาบอกว่าช่วงนี้เจอพายุฤดูร้อนซัดถล่มไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นนครราชสีมาโดนกันหลายจังหวัดเลยแล้วมีคลิปลองดูภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะมีไฟแลบแป๊บแล้วก็พายุถล่มหลังคาโรงเรียนนี่เปิดเปิงไปหมดเลยลองดูในตัวเมืองที่ฝ้ายบอกเนี่ยคือโอ้โหเห็นไหมคือฝนตกหนักมากหนักเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเบื้องต้นเนี่ยนะฮะความเสียหายเป็นยังไงบ้างฮะนี่เลยค่ะนางชนธิดาผู้เสียหายค่ะได้เล่าให้ฟังว่า 21 นาฬิกาค่ะฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะมีฟ้าแลบฟ้าร้องอ่ะคุณผู้ชมระลอกแรกเนี่ยก็คิดว่าฝนสงบแล้วแหละไม่มีแล้วมั้ง10 นาทีต่อมาพายุฝนถล่มอีกรอบค่ะลมหอบยกเอาหลังคาเนี่ยออกไปเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้คนอีสานต้องระมัดระวังกันไว้นะฮะช่วงร้อนจัดๆเนี่ยเขาบอกว่าอีกสักพักพายุจะมาแล้วโหมาทีนี้มาแรงเลยใช่ค่ะก็ระมัดระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะคะ